จากรีสอร์ทที่อุ้มผางนะวิ่งรถมาประมาณ2 ชั่วโมงนะก็จะมาถึงจุดเริ่มเดินยอดเขาข้างหน้าคือยอดเขาที่เราจะไปนะครับน้ำตกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับน้ำตกสันเขาทางด้านขวามือก็คือสันเขาที่เราจะเดินขึ้นนะครับโอเคอันนี้ก็เริ่มเดินละช่วงแรกก็จะเป็นทุ่งนาเขาบอกแล้วเขาสร้างมาเพื่อเรานั่งเดินผ่านทุ่งนามานะก็จะถึงลำห้วยเล็กๆนะเราก็เดินตามลำห้วยเป็นหลักไปลำห้วยไม่ลึกนะช่วงแรกสังเกตง่ายๆคือมันจะเดินตามทางรถนะครับช่วงนี้จะเละมากซึ่งทางรถก็จะตัดลำห้วยเล็กๆนะไปมานี่จะเป็นทางเละๆนะครับบางช่วงนะครับบางช่วงเละนี่ถึงครึ่งแข้งเลยนะลงไปตอนนี้ก็กำลังเดินผ่านทุ่งข้าวชาวบ้านนะครับข้างหน้านะเป็นที่พักของเราเป็นที่เที่ยวของเราเป็นที่เล่นน้ำของเราแต่หมอกเริ่มคลุมนิดนึงเดินผ่านทุ่งนามานะครับก็จะมีเป็น2 แยกนะให้เราไปทางแยกซ้ายมือเดินข้างลำธารไปแยกซ้ายมือเดินมาอีกหน่อยก็จะผ่านทุ่งนาเหมือนเดิมตอนนี้ก็ยังไม่พ้นเขตสวนหรือไร่ชาวบ้านนะครับเดินมาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วก็จะข้ามรั้วอีกช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาถึงลำห้วยสายใหญ่ขึ้นสักหน่อยนะเราก็มาพักกินข้าวกันวันนี้เราออกเร็วนะออกจากอุ้มผางประมาณ8 โมงก็เลยมาถึงเร็วหน่อยเดินมาถึงลำธารก็ประมาณสักเที่ยงนะจากพักเที่ยงนะเดินมาทำทางนะครับก็จะมีลำห้วยสายเล็กๆนะครับพอกรอกน้ำได้นะเพราะจากนี้เราก็จะเดินขึ้นเป็นหลักนะครับก็จะหิวหน่อยเพราะว่าแหล่งน้ำแหล่งสุดท้ายคือที่พักเลยก็คือวันนี้เราจะแคมป์ตรงดงไผ่ใกล้น้ำตกหลังจากเดินผ่านทุ่งนานะครับข้ามห้วยนะแล้วก็ช่วงใกล้ถึงแคมป์ที่พักนี่ก็จะข้ามเดินขึ้นเขาประมาณ5 ลูกนะลูกนี้คือลูกที่2หลังจากเดินขึ้นมาเนินที่5นะครับเดี๋ยวก็เดินลงก็จะถึงแคมป์น้ำตกจะอยู่ข้างๆนี่